ัสดีปีใหม่พี่น้องทุกคนนะคะหวังว่าช่วงเวลาปีใหม่พี่น้องจะได้เฉลิมฉลองด้วยความสุขความชื่นชมยินดีเอเมนไหมคะในเช้าวันนี้นะคะ อย่างที่วิดีโอได้เปิดไปเนาะข้อพระคัมภีร์ในมัทธิวบทที่11ข้อ28นะคะก็เชื่อในพระสัญญาข้อนี้ว่าเมื่อเราเข้ามาหาพระองค์เราจะได้หยุดพักนะคะเช้าวันนี้อยากให้ทุกคนได้ผ่อนคลายได้พักสงบแล้วก็เป็นตัวเองกับพระเจ้านะคะบางคนอาจจะนมัสการด้วยกันนั่งยืนหรือเป็นอิริยาบถใดๆก็ได้นะคะที่เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ได้พักจริงๆนะคะก็เราจะมานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะขออนุญาตนั่งนะคะให้เราได้กลับมามองที่พระพักของพระองค์ให้เราได้กลับมาหาอ้อมแขนอันอุ่นใจที่ได้พักสงบและผ่อนคลายที่สุดทุกครั้งฉันมองพระพักพระองค์สดใสงดงามยิ่งนั้นใจฉันมั่นใจจะเชื่อฟังคำติดตามพระองค์ยังซื่อตรงทุกครั้งฉันมองพระพักตร์พระองค์สดใสงดงามยิ่งนักใจฉันมั่นใจจะเชื่อฟังเปิดตาให้เห็น
ประทานชีวิตใหม่เป็นพระวิหารบริสุทธิ์ขอประทานใจสดใสและชื่นบานดังพระวิหารของพระองค์ขอโปรดประทานชีวิตใหม่เป็นพระวิหารบริสุทธิ์ของประทานใจสดใสและชื่นบานดังพระวิหารของพระเจ้าข้าในเช้าวันนี้ขอให้การนมัสการได้นำให้เราได้ใกล้พระองค์มากยิ่งขึ้นและขอพระองค์ทรงโปรดสร้างเราให้ชีวิตของเราเป็นดังพระวิหารอันบริสุทธิ์และสง่างามของพระองค์ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนหัวใจของเราภายในจิตวิญญาณภายในของเราให้เป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นและมากขึ้นขอพระวิญญาณทรงโปรดประทานชีวิตใหม่เป็นพระวิหารบริสุทธิ์ขอประทานใจสดใสและชื่น
ลี้ยงของเราขอพระวิญญาณทรงโปรดประทานชีวิตใหม่เป็นพระวิหารบริสุทธิ์ขอประทานใจสดใสและเชื่อมบานดังพระวิหารขอพระวิญญาณได้ทรงโปรดสร้างชีวิตของเราขอพระวิญญาณทรงโปรดประทานชีวิตใหม่เป็นพระวิหารบริสุทธิ์ขอประทานใจสดใสและเชื่อมบานดังพระวิหารขอพระวิญญาณประทานชีวิตใหม่เป็นพระวิหารบริสุทธิ์ขอประทานใจสดใสและชื่นบานดังพระวิหารขอประทานใจขอประทานใจสดใสและชื่นบานดังพระวิหารขอประทานใจขอประทานใจสดใสและชื่นบานดังพระเจ้าเราอยากจะเป็นดังพระวิหารของพระองค์เราอยากจะเป็นดังพระวิหารที่งดงามและบริสุทธิ์ขอพระองค์ทรงโปรดประทานหัวใจที่สดใสและชื่นบานอยู่เสมอไม่ว่าเราจะต้องพบเจอกับสิ่งใดทรงสถิตเราเข้ามารับกำลังใหม่ในพระสิริให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อยในความรักของพระบิดาขอพระพรได้เทลงมาพระวิญญาณสวมทับอีกครั้ง
ไม่เต็มล้นเติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณชุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยาทรงรักษาตามพระสัญญาเติมให้เต็มล้นเติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณเติมให้แม่น้ำได้พระเมตตาทรงนำพาทุกวันเวลาอยู่ในการทรงสถิตโอ้โอ้การทรงสถิตเราเข้ามาพักสงบในการทรงสถิตโอ้ใช่แล้วเราเข้ามารับกำลังใหม่ในพระสิริให้เราได้หยุดพักหายเนในความรักของพระบิดาขอพระพรได้เทลงมาพระวิญญาณสวมทับอีกครั้งเติมให้เต็มล้นเต็มล้นด้วยพระวิญญาณจุ่มในแม่น้ำแห่งพระเยียวยาทรงรักษาตามพระสัญญาเติมให้เต็มล้นเติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณชุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตาทรงนำพาทุกวันเวลาอยู่ในการทรงสถิตโอ้ อยู่ในการทรงสถิตขอทรงเติมเราอยู่ในการทรงสถิตเติมร้อยเต็มอยู่ในการทรงสถิตเติมร้อยให้เต็มอยู่ในการทรงสถิตเติมใจของเราอยู่ในการทรงสถิตโอ้ให้เราได้หยุดพักร้องจากใจของเราขอพระพรที่เทลงมาพระวิญญาณสวมทับอีกครั้งเติมให้เต็มล้นเติมให้เต็มล้นจากใจของเราให้ความหิวก็หายเราถูกยกขึ้นโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าเติมเราเถิดวิญญาณเราชุ่มฉ่ำส่งพาทุกวันเวลาเติมให้เต็มล้นเ
ให้เต็มล้นเติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณชุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตาทรงนำพาทุกความเวลาช่วงเวลาของเราสิครับไอ้เป็นช่วงเวลาที่เราไม่ต้องรีบร้อนเปิดความเชื่อและรับรู้ถึงการมีอยู่ของพระองค์โอ้ยสายตาวิญญาณเราเปิดออกให้หัวใจของเราเป็นภาชนะที่พร้อมรับการเทสิครับในเวลานี้ให้หัวใจเราเปิดออกและเป็นภาชนะที่รับการเทจากสายน้ำที่ไม่มีวันหยุดไหลโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้เริ่มต้นในการร้องขอเริ่มต้นในการวิงวอนด้วยกันสิครับในเวลานี้โอ้พระพรของพระองค์นั้นพร้อมอยู่เพราะสายน้ำของพระองค์นั้นพร้อมอยู่แล้วโอ้เปิดปากของเราด้วยกันโอ้เติมรอเติมรอเธอโอ้พระวิญญาณโอ้พระวิญญาณเติมรอเติมรอให้เต็มให้การเยียวยารักษาเทลงมาเทลงมาให้การเยียวยารักษาถูกเทลงมาโอ้
พระเจ้าค่ะเมื่อเราได้ใกล้พระองค์หัวใจของเรานั้นก็ได้รับการรดน้ำและฟื้นฟูขึ้นใหม่ความอ่อนล้าและความอ่อนแรงนั้นมันลายหายไปโอ้ฮาเลลูยาที่เดียวที่เรารู้สึกได้พักสงบและเป็นที่แห่งสันติสุขที่แท้จริงนั้นคือที่ที่มีพระองค์อยู่ใกล้ไม่ว่าวันนี้เราจะต้องเผชิญกับสิ่งใดในปีข้างหน้านี้เมื่อเรามีพระองค์อยู่ใกล้เราก็รู้สึกมั่นคงและปลอดภัยฮาเลลูยาพระองค์ทรง
คยห่างไกลในทุกคราโปรดช่วยข้าไว้ประทานฤทธาเมื่อยากอ่อนแอแต่ทรงให้ข้าอยู่รอดปลอดภัยพระองค์ทรงไม่เคยห่างไกลในทุกคราช่วยข้าไว้ประทานฤทธาเมื่อยากอ่อนแอและทรงให้ข้าพระองค์ไม่เคยอยู่ห่างไกลจากชีวิตของเราเลยพระองค์ทรงไม่เคยห่างไกลในทุกคราโปรดช่วยเขาไว้เพื่อทานฤทธาเมื่อยามอ่อนแอและทรงให้ข้าอยู่รอดปลอดภัยพระองค์ทรงไม่เคยพระองค์ทรงช่วยเราไว้ยังทันเวลาเสมอเปิดทางฤทธาเมื่อยามอ่อนแอและทรงให้ข้าอยู่รอดปลอดภัยทรงเป็นดังพระกันแข็งแกร่งจิตวิญญาณข้าพระองค์สิคะร้องเรียกหาที่ลี้ภัยป้อมปราการที่หลบพักที่ปลอดภัยและอุ่นใจที่สุดThank you.
วลาที่จิตวิญญาณของเราจะได้พักได้หยุดพักในอ้อมกอดของพระบิดาพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับการพักสงบทุกครั้งที่เราได้ใกล้พระองค์จิตวิญญาณของเรานั้นเต็มล้นด้วยสันติสุขและความยินดีไม่มีที่ใดอีกแล้วที่จะนำความสุขใจและการหลบพักให้กับจิตวิญญาณของเราได้นอกจากในอ้อมแขนของพระองค์เราขอบคุณพระองค์พระเจ้าผู้ทรงนำเรามาด้วยความมีชัยพระองค์ผู้ทรงนำเรามาด้วยความรักและพระคุณของพระองค์ไม่มีวันใดเลยที่พระเจ้าอยู่ห่างไกลจากชีวิตของเราตลอดปีที่ผ่านมาพระเจ้าค่ะและพระองค์จะทรงอยู่กับเราต่อไปพระองค์จะทรงอยู่ข้างเราพระองค์จะทรงอยู่ใกล้เราเสมอไปโอ้ฮาเลลูยาเราสรรเสริญพระองค์เราขอบคุณพระองค์สำหรับช่วงเวลาแห่งการหยุดพักในเช้าวันนี้กำลังเรียวแรงขึ้นใหม่ที่เกิดขึ้นภายในจิตวิญญาณของเราการรักษาเยียวยาที่เกิดขึ้นในจิตวิญญาณของเราฮาเลลูยาเราสรรเสริญและเราขอบคุณพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนน้อยเราปรบมือเกียรติพระเจ้าด้วยกันนะคะ